สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาวันว่างๆเราก็มาทำไก่ทอดเรียนแบบ KFC ครับผมก็ในการเตรียมอันนี้เราใช้อกไก่นะครับอกไก่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็หมักเราอยากเค็มอยากนัวก็ใส่ไปเลยเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปชุบแป้ง1 ครั้งแล้วก็จุ่มน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็มาชุบแป้งแล้วก็ไปทอดนี่ครับหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ครับนี่ออกมาแบบนี้เลยเนี่ยมันก็จะกรอบก๊อกเลยไปลองทำกินกันนะครับผมง่ายมาก